วัสดีครับวันนี้ผมมาอยู่บ่อตกปลานะครับบ่อตกปลากระชังนะครับอยู่ตรงหนองข้างคอกจังหวัดชลบุรีนะครับบรรยากาศนี้ครับมาลองตกปลาดูกับน้องเขานะครับคนตกเยอะมากนะครับวันนี้บรรยากาศตกปลาเยอะมากนะครับนี่นะครับถึงบ่อตกปลานะครับคนมาตกปลาเยอะมากนะครับวันนี้นะครับอยู่เรียบทางมอเตอร์เวย์นะครับตรงนี้นะครับเป็นบ่อของชาวบ้านนะครับที่ทำบ่อขึ้นมานะครับตรงนี้นะครับคนตกเยอะมากนะครับนี่นะครับจะพาเข้าไปนะครับก็ลองดูนะครับว่าจะหมานไหมวันนี้นะครับโอ้นี่วิธีผสมดำจะตกปลาวันนี้คาดว่าน่าจะได้ตัวใหญ่ไหมนะครับมาลองดูลงทุนไป125 บาทนะครับวันนี้นะครับดูบรรยากาศการตกปลาบ่อกระชังเยอะอยู่ตรงไหนบ่อได้เลยนะหนองข้างคอกชลบุรีนะครับอากาศก็เป็นใจเหลือเกินฝนตกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับยังไม่ได้วางเบ็ดเลยสักคันนะครับเพิ่งมานะครับบรรยากาศเป็นครับตรงทางด่วนหนองข้างคอกนะมาดูบรรยากาศตกปลานะครับที่บ่อกระชังนะครับอยู่ที่หนองข้างคอกนะครับที่จังหวัดชลบุรีนะครับอำเภอเมืองนะครับหนองข้างคอกเนาะนะครับเป็นบ่อตกปลานะครับเจ้าของบ่อก็เลี้ยงปลาในกระชังด้วยนะครับนี่ครับแล้วก็ปล่อยปลาให้กับผู้มาตกปลาได้เข้ามาตกปลานะครับบัตรเข้าตกปลาต่อเบ็ด1 คันเนี่ย100 บาทนะครับต่อเบ็ด1 คันครับไม่รวมผู้ติดตามนะผู้ติดตามคือไม่ต้องเสียค่าบัตรเข้านะครับนะครับบรรยากาศฝั่งนู้นนะครับดูดิครับมีวันอาทิตย์นะครับก็เยอะพอสมควรนะคนที่มาตกปลานะครับก็มีประมาณนี้นะครับพอดีน้องเขาชวนมาดูว่าบ่อตกปลานี้ว่าปลอบบ่อใหญ่นะครับแล้วก็ปลาค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่วันนี้บรรยากาศคือฟ้าคือฝนนะครับปลาจะกินหรือเปล่าไม่รู้นะครับน้องก็พามานะครับก็ต้องดูติดตามผลงานน้องเขานะครับเพราะว่าเขามาตกปลาบ่อยครับบ่อนี้นะครับก็ลองดูนะครับรอชมนะครับว่าจะได้ปลาไหมครับวันนี้จะหมานหรือไม่หมานนะครับก็ต้องรอดูนะครับได้แล้วโอ้โห1 ตัวมาแล้ว1 ตัวโอ้ยอดนี่ครับได้ปลาทับทิมนะครับเนี่ยกลุ่มนี้นะครับได้ปลาทับทิมนี่ครับมาแล้วครับปลาทับทิมนะครับนี่ตัวใหญ่มากครับนี่นะครับตัวใหญ่มากสุดยอดเลยครับนี่ครับฝั่งนี้ก็ได้ครับนี่ครับตัวใหญ่มากนะครับสุดยอดเลยนะใหญ่ไหมโอ้ใช้ได้โอ้สุดยอดเลยได้พอต้มวันนี้ได้แค่นี้ก็พอละสำหรับวันนี้ก็ได้ปลาพอไปต้มกินนะครับก็ได้หลายตัวอยู่นะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าผู้ชมรับชมแล้วคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ